ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนี่มันซับซ้อนเสมอเลยนะครับแต่สำหรับเวียดนามกัมพูชาและไทยเรื่องราวนี้มันมีทั้งประวัติศาสตร์การแข่งขันแล้วก็อิทธิพลจากมหาอำนาจที่ถักทอเข้าด้วยกันอย่างแยกไม่ออกเลยวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าในสายตาของคนเวียดนามแล้วเนี่ยพวกเขามองเพื่อนบ้านทั้งสองชาติยังไงแล้วอะไรคือที่มาของมุมมองเหล่านั้นเอาละครับเพื่อให้เข้าใจภาพทั้งหมดนะเราจะเริ่มจากการย้อนไปดูรากเหง้าความขัดแย้งในประวัติศาสตร์กันก่อนแล้วไปต่อกันที่ประเด็นคลาสสิกที่ว่าเวียดนามเป็นผู้ปลดปล่อยหรือผู้รุกรานกันแน่จากนั้นมาดูมุมมองของคนยุคใหม่ที่มีต่อกัมพูชาแล้วเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ที่มีต่อไทยในฐานะคู่แข่งและพันธมิตรก่อนจะปิดท้ายด้วยตัวแปรสำคัญอย่างจีนที่มีอิทธิพลต่อทั้งภูมิภาคครับคือเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวในปัจจุบันได้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูอดีตกันก่อนครับโดยเฉพาะความขัดแย้งที่ฝังรากลึกระหว่างชาวเขมรกับชาวเวียดนามไทม์ไลน์นี้มันโชว์ให้เห็นเลยครับว่าความขัดแย้งมันมีมานานมากแล้วตั้งแต่การขยายดินแดนไปจนถึงการปะทะกันทางวัฒนธรรมซึ่งทั้งหมดนี้มันได้วางรากฐานของความตึงเครียดมาจนถึงทุกวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการสูญเสียดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขหรือที่ชาวกัมพูชาเขาเรียกว่ากัมพูชากรมที่แปลว่ากัมพูชาตอนล่างเนี่ยถือเป็นบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้และนี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่าเรื่องราวในอดีตมันไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือเรียนแต่มันกลายมาเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับแนวคิดชาตินิยมในปัจจุบันโดยเฉพาะจากฝั่งกัมพูชาที่มักจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดถึงอยู่เสมอทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนและเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในความสัมพันธ์ยุคใหม่ของทั้งสองชาติกันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือบทบาทของเวียดนามในการล่มสลายของระบอบเขมรแดงคำถามนี้แหละครับคือหัวใจของความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยก็ว่าได้แล้วคำตอบที่ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปถามใครสิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือเรื่องเดียวกันแท้ๆแต่มันมีเรื่องเล่า2ชุดที่อยู่ตรงข้ามกันแบบสุดขั้วเลยครับในสายตาของคนเวียดนามการส่งทหารเข้าไปมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามจากเขมรแรงแต่ในสายตาของชาวกัมพูชาชาตินิยมบางกลุ่มนี่มันคือการรุกรานซ้ำรอยประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญจากฝั่งที่มองว่าเป็นผู้ปลดปล่อยก็คือไม่ว่าแรงจูงใจที่แท้จริงจะเป็นอะไรก็ตามแต่ผลลัพธ์สุดท้ายที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือการกระทำของเวียดนามมันได้หยุดโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในศตวรรษที่20ลงได้เอาละครับจากประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นเราลองวาร์ปมาดูกันที่ยุคปัจจุบันบ้างดีกว่าว่าเรื่องราวในอดีตมันส่งผลต่อความคิดเห็นของผู้คนโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ทุกวันนี้ยังไงพอเราไปส่องตามโลกออนไลน์เนี่ยจะเห็นเลยว่าคนเวียดนามเขามีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับกัมพูชาในหลายๆเรื่องเลยครับประเด็นหลักๆก็มีตั้งแต่เรื่องที่นักการเมืองกัมพูชามักจะใช้วาทกรรมต่อต้านเวียดนามหาเสียงไปจนถึงปัญหาใหญ่มากอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ลักพาตัวคนเวียดนามไปทำงานผิดกฎหมายและเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆเลยนะครับตัวเลขมูลค่าความเสียหายมันมหาศาลมากคืออยู่ที่ประมาณ 12,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีซึ่งคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของ GDP ทั้งประเทศของกัมพูชาเลยทีเดียวมันเลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ทั้งทางเศรษฐกิจและความมั่นคงที่กระทบกับคนเวียดนามโดยตรงหลายคนในเวียดนามเขาก็เลยเชื่อกันว่าความรู้สึกเกลียดชังที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติหรอกแต่ถูกนักการเมืองกัมพูชาปลูกปั่นและปลูกฝังมาตลอดเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองทีนี้พักเรื่องกัมพูชาไว้ก่อนนะครับในขณะที่ความสัมพันธ์กับกัมพูชามันเต็มไปด้วยบาดแผลในประวัติศาสตร์และปัญหาในปัจจุบันพอเราหันมามองเพื่อนบ้านอีกฝั่งอย่างไทยประเทศภาพมันกลับต่างออกไปแบบคนละขั้วเลยครับภาพนี้มันชัดเจนมากเลยครับคือมุมมองที่คนเวียดนามมีต่อกัมพูชากับไทยเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นหนังคนละม้วนเลยฝั่งหนึ่งถูกมองว่าเป็นเพื่อนบ้านเจ้าปัญหาแต่อีกฝั่งกลับถูกมองว่าเป็นคู่แข่งที่ดีมีความเห็นหนึ่งในโลกออนไลน์ที่สรุปเรื่องนี้ไว้ได้แบบตรงไปตรงมาแล้วก็เห็นภาพมากๆเลยครับแม้ว่าภาษาอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึงก็ตามคือถ้ามองย้อนไปในประวัติศาสตร์เนี่ยไทยกับเวียดนามก็เคยมีเรื่องขัดแย้งกันมาก่อนนะครับแต่ในยุคปัจจุบันความสัมพันธ์มันได้พัฒนาไปสู่การเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็มองเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นหลักการแข่งขันก็มีอยู่ครับแต่เป็นเหมือนการแข่งกันแบบแฟร์ๆเหมือนเชียร์บอลมากกว่า
แต่เรื่องราวความสัมพันธ์ในภูมิภาคนี้มันจะสมบูรณ์ไปไม่ได้เลยครับถ้าเราไม่พูดถึงผู้เล่นรายใหญ่อีกรายหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก แน่นอนครับ เรากำลังพูดถึงจีน ซึ่งความสัมพันธ์ที่นับวันจะยิ่งลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆระหว่างจีนกับกัมพูชาเนี่ยก็ได้สร้างความกังวลอย่างมากให้กับเวียดนาม และประเทศอื่นๆในภูมิภาค ประเด็นเหล่านี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นข่าวลือเรื่องข้อตกลงลับให้จีนใช้ฐานทัพเรือเรียมได้ หรือการที่กัมพูชามักจะโหวตสวนทางกับสมาชิกอาเซียนชาติอื่น เพื่อเข้าข้างจีน ทั้งหมดนี้มันถูกมองด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจในเชิงยุทธศาสตร์ไม่ใช่แค่จากเวียดนามนะครับแต่ยังรวมถึงไทย ญี่ปุ่น แล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วย สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำถามสำคัญครับว่า เมื่อมีแรงดึงจากมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น อนาคตของความร่วมมือและเสถียรภาพระหว่างเพื่อนบ้านในอาเซียนจะเป็นยังไงต่อไป ความขัดแย้งในอดีตกับความร่วมมือในปัจจุบันจะถูกดึงไปในทิศทางไหน เรื่องนี้น่าคิดตามมากๆเลยครับ